การออกเสียงในภาษาไทยขั้นตอนการออกเสียง 1. ขั้นตอนเริ่มต้นเป็นเพียงการสร้างกระแสลม 2. ขั้นการสร้างเสียงเป็นขั้นที่แปลงกระแสลมจากปอดให้เป็นเสียง 3. ขั้นกล่อมเกลาเสียงเป็นขั้นที่อวัยวะส่วนที่อยู่เหนือปากช่องหลอดลมกล่อมเกลาลมที่ผ่านออกมาจากปอดเป็นเสียงการออกเสียงสระ 1. ส่วนของลิ้น 2. ระดับของลิ้น 3. ลักษณะของริมฝีปาก 4. ความสั้นยาวของเสียงสระเรามาดูส่วนที่ 1 กันเลย ส่วนของลิ้น ลิ้นจะประกอบไปด้วย ลิ้นส่วนหน้า และลิ้นส่วนหลังสระหน้าเกิดจากการยกลิ้นส่วนหน้าขึ้นใกล้กับเพดานแข็งส่วนหน้าสระกลางเกิดจากการยกลิ้นส่วนหน้าต่อด้วยลิ้นส่วนหลังขึ้นใกล้กับเพดานแข็งส่วนหลังสระหลังเกิดจากการยกลิ้นส่วนหลังขึ้นใกล้กับเพดานอ่อนต่อไปเรามาดูระดับของลิ้นกันเถอะระดับของลิ้นมี3ระดับสูงกลางต่ำระดับลิ้นสูงคือสระสูงหรือสระปิดระดับลิ้นกลางคือสระกลางระดับลิ้นต่ำคือสระต่ำหรือสระเปิดต่อไปเรามาดูลักษณะของริมฝีปากแบ่งออกเป็นริมฝีปากกลมและริมฝีปากไม่กลมริมฝีปากกลมเช่นสระอุหรือสระอูริมฝีปากไม่กลมเช่นสระอาหรือสระแอ 4. ความสั้นยาวของเสียงสระจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการเปล่งเสียงให้เสียงจบเร็วหรือจบช้าหากจบเร็วจะเป็นสระเสียงสั้นหากเปล่งเสียงจบช้าจะเป็นสระเสียงยาวการออกเสียงพยัญชนะแบ่งออกเป็น 1. ที่เกิดของเสียง 2. ลักษณะการออกเสียงและ 3. ความก้องหรือไม่ก้องที่เกิดของเสียงมีอะไรบ้างนะ 1. ริมฝีปากทั้งคู่ 2. ริมฝีปากล่างและฟันบน 3. ปุ่มเหงือก 4. ปุ่มเหงือกกับเพดานแข็ง 5. เพดานแข็ง 6. เพดานอ่อนและ 7. ช่องว่างระหว่างเส้นเสียงนั่นเอง 2. ลักษณะการออกเสียง 1. เสียงระเบิดลมที่เปล่งออกมาถูกกักณตำแหน่งหนึ่งในช่องปากมี2แบบไม่มีลมเพิ่มและมีลมเพิ่ม 2. เสียงเศษแทรกลมที่ออกมาไม่สะดวกต้องผ่านช่องแคบในปาก 3. เสียงกึ่งเสียดแทรกเป็นลมที่ผสมระหว่างเสียงระเบิดและเสียงเสียดแทรก 4. เสียงนาสิกลมถูกกักในช่องปากแล้วปล่อยผ่านทางจมูก 5. เสียงข้างลิ้นลมออกจากปากทางข้างลิ้น 6. เสียงรัวลมถูกปิดกักเป็นพักๆโดยกรกระทบฐานหลายๆครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็ว 7. เสียงกึ่งสระเสียงพยัญชนะที่มีลักษณะการออกเสียงเหมือนเสียงสระ 3. ความก้องหรือไม่ก้องขณะที่เปล่งเสียงพยัญชนะใดๆหากเส้นเสียงปิดลมพยายามดันขึ้นมาท
ำให้เส้นเสียงสั่นจะเป็นพยัญชนะเสียงก้องหากเส้นเสียงเปิดลมผ่านขึ้นมาสะดวกจะเป็นพยัญชนะเสียงไม่ก้องนั่นเองการออกเสียงวรรณยุกต์ 1. ลักษณะของเสียงวรรณยุกต์เสียงระดับเสียงค่อนข้างคงที่ตลอดพยางค์เสียงเปลี่ยนระดับเสียงมีระดับความถี่ของการเปลี่ยนแปลงมากในช่วงพยางค์หนึ่ง 2. จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของวรรณยุกต์จะถูกแบ่งออกเป็น 5 ระดับระดับสูงระดับกลางค่อนข้างสูงระดับกลางระดับกลางค่อนข้างต่ำและระดับต่ำและนี่คือตารางเปรียบเทียบระหว่างเสียงระดับเสียงเปลี่ยนระดับที่ถูกแบ่งออกเป็นระดับกลางระดับต่ำระดับสูงเสียงเปลี่ยนระดับสูงตกและต่ำขึ้นจัดทำโดยนายพิทักษ์ลำพูนรหัส 580210108 และนางสาวสุภาวดีจักรมานนท์รหัส 580210118 ค่ะขอบคุณค่ะ